สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ออนซอนทัวร์พาท่านผู้ชมมาเที่ยวบ้านออกยาวิชาเยนหรือว่าบ้านหลวงรับราชทูตนะคะบ้านออกยาวิชาเยนจะอยู่ในจังหวัดลพบุรีค่ะวันนี้แดดอากาศค่อนข้างร้อนนะคะข้างในจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเที่ยวชมกันเลยค่ะทางเข้านะคะเราต้องทำการซื้อตั๋วกันก่อนค่ะซื้อหรือยังคะซื้อตั๋วแล้วใช่ไหมคะมาด้วยกันค่ะบ้านของออกยาวิชาเยนแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะส่วนแรกนี่จะอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเป็นที่พักของท่านออกยากับเท้าทองกีบม้าค่ะแล้วก็ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นโบสถ์นะคะโบสถ์กหอระฆังค่ะส่วนทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นบ้านรองรับคณะทูตนะคะซึ่งในขณะนี้ได้ทำการบูรณะไม่อนุญาตให้ทำการถ่ายทำหรือว่าเข้าชมนะคะเราไปเที่ยวชม2ส่วนกันเลยค่ะส่วนแรกที่เราจะเข้าไปชมนี่เป็นโบสถ์นะคะโบสถ์กับหอระฆังค่ะสถาปัตยกรรมในการสร้างหมู่ตึกเหล่านี้เป็นสถาปัตยกรรมผสมระหว่างเรเนซองส์กับสถาปัตยกรรมไทยนะคะตรงนี้ในภาพเนี่ยทางกรมศิลปากรบอกว่าเป็นแท่นไม้กางเขนไม่ทราบว่าหอระฆังอยู่ตรงไหนถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบว่าหอระฆังอยู่ตรงไหนก็มาช่วยชี้แนะด้วยนะคะเราจะเดินเข้าไปนะคะตรงนี้ด้านนี้เป็นประตูนะคะประตูตรงจุดนี้จะสามารถเดินทะลุไปที่ตึกรับรองคณะทูตได้ค่ะเราเข้าไปในตัวโบสถ์กันนะคะนี่คือส่วนของโบสถ์ค่ะหมู่ตึกทางด้านทิศตะวันตกจะเป็นที่พักของออกยาวิชาเยนกับเท้าทองกีบม้านะคะว่ากันว่าที่บ้านของออกยาวิชาเยนเนี่ยจะมีชั้นใต้ดินเก็บไว้นะคะตามที่ดูลักษณะของตึกเนี่ยน่าจะเป็นตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะเป็นชั้นใต้ดินไว้คอยเก็บไวน์ข้างๆตึกไวน์ก็น่าจะเป็นตึกที่พักนะคะบ่อนี้ก็น่าจะเป็นบ่อน้ำพุบ้านของออกยาวิชาเยนนี่เป็นบ้านก่ออิฐถือปูนนะคะซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยถ้าใครได้อยู่บ้านที่ก่ออิฐถือปูนถือว่าฐานะของเขาไม่ธรรมดาค่ะก็มีน้ำพุอีกบ่อนะคะสองข้างเลยตรงนี้อาจจะเป็นห้องโถงหรือเปล่าการเที่ยวสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ในอดีตต้องใช้จินตนาการเยอะๆนะคะจินตนาการไปเลยค่ะเท้าทองกีบม้าลูกๆของพวกเขาเคยวิ่งเล่นที่นี่นะคะโอ้โหสวยมากเลยค่ะมีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะมากเลยอ่ะมุมถ่ายรูปงามๆทั้งนั้นเลยค่ะน่าเสียดายนะคะที่ตึกรับรองคณะทูตไม่เปิดให้เข้าไปชมได้ไม่งั้นก็คงจะสวยมากกว่านี้ค่ะเนี่ยค่ะสถาปัตยกรรมเรเนซองส์ผสมกับสถาปัตยกรรมไทยข้างหลังมีหลายตึกนะคะมีโรงอาบน้ำด้วยเพื่อนๆคงจะสงสัยนะคะว่าทำไมมีโรงอาบน้ำในบ้านของฟอลคอนโรงอาบน้ำเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมกรีกนะคะในความเชื่อของชาวกรีกโบราณเชื่อว่าการอาบน้ำคือการทำความสะอาดเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะคะโรงอาบน้ำมันจะต้องมีสระนะคะแต่ทำไมไม่เห็นมีเป็นสระเลยอะเพื่อนๆที่เคยไปเที่ยวโรงอาบน้ำคิดว่านี่คือโรงอาบน้ำหรือเปล่าคะอยากจะเล่าประวัติคร่าวๆของออกยาวิชาเยนสักนิดนะคะแล้วอยากจะตั้งคำถามว่า
เขาร้ายจริงเหมือนอย่างที่ในละครบุพเพสันนิวาสหรือเปล่า ออกยาวิชาเยนหรือที่เป็นที่รู้จักในบรรดาชาวต่างชาติอีกชื่อหนึ่งก็คือคอนสแตนตินฟอลคอนค่ะเขาเป็นชาวกรีกอิตาเลียนเมื่ออายุได้ 15 ปีเขาได้เริ่มทำงานกับบริษัทอีสต์อินเดียของอังกฤษนะคะแล้วก็เริ่มเดินทางไปกับเรือเพื่อที่จะติดตามพ่อค้าทำการค้าขายในประเทศต่างๆค่ะเขาเข้ามาที่อยุธยาเมื่อตอนเขาอายุได้ 28 ปี โดยที่เขาไม่มีแบ็คอะไรเลยคือเข้ามาเหมือนกับเป็นนักแสวงโชคนักผจญภัยเขาเข้ามาในกรุงศรีอยุธยางานแรกที่เขาได้เริ่มต้นทำคือการเป็นล่ามให้กับท่านโกษาเหล็กนะคะแล้วภายในระยะเวลา 10 ปีเนี่ยเขาก้าวจากล่ามขึ้นมาเป็นสมุหานายกซึ่งสมุหานายกในสมัยนั้นคือเป็นแค่ที่2รองจากสมเด็จนารายมหาราชเท่านั้นเองในบันทึกของบาทหลวงนะคะบาทหลวงของฝรั่งเศสจะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายจะมีฝ่ายที่ชอบฟอลคอนกับที่ไม่ชอบนะคะบาทหลวงเดอชูซีนี่นิยมชมชอบฟอลคอนมากบอกว่าท่านฟอลคอนเนี่ยเป็นคนที่มีไหวพริบเฉลียวฉลาดทำการค้าเก่งแล้วก็สามารถพูดได้หลายภาษานะคะไม่ทราบว่าเป็นเพราะคุณสมบัติเหล่านี้หรือเปล่าทำให้เขาได้ก้าวขึ้นมาจากล่ามมาเป็นสมุหานายกในเวลาอันสั้นแต่ในบันทึกของซินยอร์เวเร่เป็นผู้จัดการของบริษัทอีสต์อินเดียของฝรั่งเศสนะคะเขาไม่ชอบฟอลคอนมากๆเลยเขาเขียนลงในบันทึกของเขาบอกว่าฟอลคอนเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ส่วนตนไม่ใช่ผลประโยชน์ของฝรั่งเศสเรามาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะคะออนซอนทัวร์อยากจะถามเพื่อนๆท่านผู้ชมด้วยว่าฟอลคอนเนี่ยเขาร้ายจริงๆหรือในความเห็นส่วนตัวนะคะฟอลคอนเขาเป็นคนเก่งเขามาแสวงโชคที่กรุงศรีอยุธยาแล้วเริ่มต้นการทำงานจากล่ามไปสู่สมุหานายกภายในระยะเวลา 10 ปีคิดว่าคุณสมบัติเขาก็ไม่ธรรมดาค่ะต้องเป็นคนเก่งถามว่าร้ายไหมถ้าคนร้ายๆเนี่ยสมเด็จพระนารายมหาราชจะไว้วางพระราชหฤทัยจนได้ขึ้นมาเป็นสมุหานายกเหรอคะคิดว่าพระองค์ฉลาดไม่พอเหรอคะอยากจะให้ท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆช่วยออกความเห็นตรงนี้ด้วยค่ะว่าฟอลคอนจริงๆแล้วเขามีนิสัยเป็นอย่างไรหรือว่าเขาร้ายจริงหรือคลิปนี้ออนซอนทัวร์ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ